Hi everyone, I'm Teacher James, your English teacher today. สบายดีนักเรียนทุกคนมื้อนี้อาจารย์เจมส์จะมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษทุกๆคน Welcome everyone to English class ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษเด้อ Okay, let's get started ไปเริ่มกันเลย Unit 7 Diseases Lesson 3 What is bird flu? First, we will learn about vocabulary. The first one, poultry. Poultry, สัตว์ปีก Mammals. Mammals สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม Survive. Survive รอดชีวิต Pneumonia. Pneumonia โรคปอดไข้ Nausea. Nausea ปุ้นท้อง Respiratory. Respiratory เกี่ยวกับการหายใจ Worldwide. Worldwide ทั่วโลก Feverishness. Feverishness ไข้ตัวร้อน Properly. Properly อย่างเหมาะสม Diarrhea. Diarrhea ถอกท้อง Identified. Identified บ่งบอกชี้บอก The last one, fatality rate. Fatality rate อัตราการเสียชีวิต Next, we will learn about what is bird flu. ไข้หวัดนกหรือไข้หวัดสัตว์ปีกแม่นหยัง Bird flu. Avian flu is caused by a type of influenza virus that is hosted by birds. ไข้หวัดนกแม้นมีสาเหตุเกิดมาจากไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งที่มาจากสัตว์จำพวกมีปีก and may also infect several species of mammals และอาจเฮ็ดให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดหลายสายพันธุ์ติดเชื้อได้ It was first identified in Italy in the early 1900s ไข้หวัดนกนี้ได้ถูกระบุเป็นครั้งทำอิฐในประเทศอิตาลีในช่วงต้นซุมปี 1900 and is now known to exist worldwide ปัจจุบันนอกจากจะอยู่ประเทศอิตาลีแล้วมันก็ได้มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก Strains of avian influenza virus may infect various types of animals including birds, pigs, horses, seals, whales and humans บรรดาสายพันธุ์ของเชื้อไวรัสชนิดนี้อาจจะแพร่เชื้อไปสู่สัตว์ชนิดต่างๆรวมทั้งบรรดาสัตว์ปีกหมูม้าแมวน้ำปลาวาฬและมนุษย์เฮา Bird flu can be transmitted to humans by eating uncooked meat from infected birds ไข้หวัดนกสามารถแพร่เชื้อมาสู่คนที่เนื่องมาจากการกินสิ่งของสัตว์ปีกที่บ่สุกและมีเชื้อ It can also be caught by contact with their feces and other bodily fluids นอกจากนั้นแล้วถ้าเฮาไปสัมผัสมูลอุจจาระและของเหลวในร่างกายของพวกเฮาก็จะมีโอกาสติดเชื้อ The symptoms are similar to those of other kinds of flu such as sore throat, aching muscles, headache, cough and feverish-ness สำหรับอาการของคนที่ติดเชื้อไข้หวัดนกนั้นก็จะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ชนิดอื่นๆเช่นเจ็บคอปวดกล้ามซีนปวดหัวเป็นไอและมีไข้ More severe symptoms include nausea, vomiting, diarrhea, eye infections and could ultimately lead to pneumonia and respiratory failure อาการที่ร้ายแรงไปกว่านั้นก็จะแม่นรู้สึกปุ้นท้องมีอาเจียนออกมาถอกท้องตาติดเชื้อและในที่สุด อาจสามารถนำไปสู่การเป็นโรคปอดไข้และระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
ฟังแล้วเป็นตาย้านเนาะน้องๆ Here is the precautions that we have to follow เพื่อบ่อยากติดเชื้อเราจะต้องมีการป้องกันล่วงหน้าโดยปฏิบัติดังต่อไปนี้ Always wash your hands properly before and after handling meat ล้างมือให้สะอาดอย่างเหมาะสมเรื่อยๆก่อนและหลังที่ว่าจับซีนสัตว์ปีกเหล่านั้น It is important to make sure that you wash and clean the meat and eggs properly and cook it so that the virus cannot survive มันมีความสำคัญหลายและต้องให้แน่ใจว่าพวกเราได้ล้างและทำความสะอาดซีนและไข่ของสัตว์ปีกอย่างเหมาะสมและต้องแต่งกินให้สุกแล้วเชื้อไวรัสก็จะตายและบ่มีชีวิตอยู่รอด If you have flu-like symptoms, you should go to the hospital immediately because unlike seasonal flu, the disease has a much higher fatality rate. หากว่าผู้ใดมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ควรจะไปโรงหมอทันทีเพราะมันบ่คือกับไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลน้องๆรู้บ่ว่าผู้คนที่ติดเชื้อไข้หวัดนกมีอัตราการตายสูงค่อนข้างหลายเด้อAlright, that's it for today บทเรียนของเราก็หมดลงแล้วสำหรับมื้อนี้ I hope all of you will enjoy this video. I recommend you watch this video at least 2 or 3 times a day. Thank you for watching. Bye bye อย่าลืมทบทวนบทเรียนเด้อ